นะครับทีนี้มาดูอันตรายจากไฟฟ้าตัวสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของไฟฮาซาร์ดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็โดยปกตินะครับเราก็จะมักได้ยินข่าวนะครับว่าเวลาเกิดไฟไหม้เนี่ยนะครับก็จะบอกว่าไฟลัดไฟรั่วนะครับแล้ววงจรนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าอันเนี้ยนะครับเป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้เกิดไฟไหม้นะครับทีนี้ถามว่าแล้วเวลาที่มันเกิดไฟไหม้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมสาเหตุการเกิดนะครับหลักๆเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือเกิดมาจากการที่ไอตัวจุดต่อนะครับต่างๆนะครับมันเริ่มหลวมนะครับหรือว่าเริ่มมีการเสื่อมสภาพนะครับของอุปกรณ์นะครับทีนี้เนี่ยจังหวะที่จุดต่อมาเริ่มหลวมมานะครับก็จะทำให้ความต้านทานตรงหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับสูงขึ้นนะครับพอความต้านทานตรงหน้าสัมผัสนี้สูงขึ้นนะครับเราไปคิดในเรื่องของไอตัว power นะครับก็คือไอยกกำลังสองนะครับกระแสยกกำลังสองคูณกับความต้านทานนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี heat เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับพอมันค่อนข้างเยอะนะครับมันก็จะทำให้ความร้อนเนี่ยสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ไปถึงจุดหนึ่งนะครับมันก็จะเกิดการไหม้ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุแรกนะครับที่ทำให้เกิดไฟไหม้นะครับถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของช็อตเซอร์กิตนะครับโอเวอร์โหลดนะครับก็คือว่ามีช็อตเซอร์กิตเนี่ยก็คือมีกระแสไหลผ่านสูงเหมือนกันนะครับก็หลักการเดียวกับตะกี้นะครับก็คือI ยกกำลังสองนะครับคูณกับ R นะครับก็คือตัวนี้นะครับแทนที่ R จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็นตัวกระแสนะครับ I ที่เพิ่มขึ้นแทนนะครับก็จะทำให้ตรงจุดต่อตรงนี้นะครับร้อนกว่าปกตินะครับแล้วก็เกิดการไหม้ได้นะครับผมแล้วก็สาเหตุอื่นๆนะครับก็อาจจะเกิดจากการสปาร์กนะครับแล้วก็ไปสปาร์กในบริเวณที่มันมีแก๊สคาวอยู่นะครับมันก็จะทำให้เกิดระเบิดขึ้นหรือเกิดไฟไหม้ขึ้นได้นะครับเรามาดูตัวอย่าง lesson learn นะครับของเรื่องของจุดต่อนะครับที่มันร้อนนะครับจากรูปนะครับก็จะเห็นว่าเราจะมีการไปทำเทอร์โมสแกนนะครับจากรูปเนี่ยจะเห็นว่าจุดที่เขาไปทำเทอร์โมสแกนเนี่ยเขาก็ไปเจอว่าจุดที่มันมีความร้อนนะครับเขาก็เลยไปทำการเช็คนะครับก็ปรากฏว่ารูทคอสนะครับที่เขาไปเจอเนี่ยนะครับเขาไปเจอว่าตัวจุดเทอร์มินอลตรงนี้นะครับเขาขันไม่แน่นครับมันหลวมทำให้ความต้านทานตัวหน้าสัมผัสเนี่ยมันสูงนะครับก็เลยเกิดความร้อนที่สูงกว่าปกตินะครับเขาก็เลยดับไฟนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวเทอร์มินอลตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่แล้วก็ทำการขันให้แน่นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการเอากล้องเทอร์โมสแกนเนี่ยครับถ่ายภาพความร้อนอีกทีนึงนะครับเพื่อที่จะคอนเฟิร์มนะครับว่าจุดต่อเนี่ยแน่นเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นเคสถัดมานะครับก็คือว่าตัวนี้นะครับก็ไปทำการเทอร์โมสแกนเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเขาก็มีการตรวจพบนะครับว่าตัวโมดูลนะครับตัวคอนเวอร์เตอร์2ตัวนะครับที่เป็นยูนิต A กับยูนิต B เนี่ยนะครับโดยปกติเนี่ยนะครับถ้ามันทำงานโดยปกตินะครับมันจะต้องมีความร้อนที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าจากภาพถ่ายความร้อนนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตัวยูนิต A นะครับมีอุณหภูมิแค่ประมาณ41องศานะครับแต่ตัวยูนิต B เนี่ยอุณหภูมิขึ้นไปถึงประมาณ110องศานะครับเขาก็เลยทำการเช็คนะครับก็ปรากฏว่าเขาไปเจอว่าตัวยูนิต2ยูนิตนี้นะครับก็คือมันไม่แชร์โหลดกันนะครับก็คือตัวยูนิต B เนี่ยเทคโหลดเยอะกว่านะครับมันก็เลยทำให้ความร้อนตัวมันเนี่ยสูงนะครับก็เขาก็เลยทำการชัตดาวน์นะครับแล้วก็ทำการปรับค่านะครับให้มันแชร์โหลดใกล้เคียงกันนะครับ จากที่กล่าวมานะครับก็จะเห็นว่าสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้เกิดไฟไหม้เนี่ยก็คือกระแสนะครับมันจะไหลเยอะกว่าปกตินะครับเช่นเกิดโอเวอร์โหลดขึ้นนะครับหรืออาจจะเป็นที่จุดต่อเนี่ยมันไม่แน่นนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูนะครับว่าแล้วสาเหตุไฟไหม้ของตามบ้านหรือตามออฟฟิศเนี่ยจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกนะครับก็คือว่าจากการที่เราใช้ตัวปลั๊กนะครับหรือตัวปลั๊กพ่วงนะครับไม่ถูกต้องนะครับถามว่าใช้ไม่ถูกต้องนี่ใช้ยังไงนะครับก็คือว่าปกติเนี่ยนะครับตัวปลั๊กพ่วงเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าที่ตัวปลั๊กพ่วงเนี่ยก็จะมีการระบุตัวเรทนะครับของตัวปลั๊กพ่วงเนี่ยซึ่งบางครั้งเนี่ยพอเราต่อพ่วงอุปกรณ์เข้าไปเยอะๆนะครับมันก็จะทำให้พิกัดของมันเนี่ยนะครับที่เราบอกว่าอาจจะเป็นว่ารับกระแสได้10แอมป์นะครับปรากฏว่าเราไปต่ออุปกรณ์เพิ่มเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้กระแสเนี่ยมันเยอะเกินกว่า10แอมป์นะครับพอมันเยอะเกินกว่า10แอมป์นะครับความร้อนเนี่ยมันก็สูงกว่าปกตินะครับซึ่งมันก็จะทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นได้นะครับถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของ
ตัวหลอดไฟนะครับที่มีปัญหานะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะไปใช้ไอตัวหลอดไฟนะครับที่สูงกว่าไอตัวเรทเต็ดของไอตัวแลมป์โฮลเดอร์นะครับพอไปใช้เนี่ยนะครับก็ทำให้ความร้อนเนี่ยมันสูงกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับรวมถึงเป็นการใช้ไอตัวสายปลั๊กพ่วงไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของไอตัวสายไฟตามบ้านเนี่ยที่มันเริ่มเก่าแล้วนะครับแล้วก็เราอาจจะไม่ได้มีการไปตรวจเช็คพวกจุดต่อนะครับพวกฉนวนอะไรพวกนี้นะครับมันก็เลยทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นได้นะครับทีนี้นะครับเราก็อาจจะสงสัยว่าแล้วเวลาเราเกิดไฟไหม้เนี่ยถามว่าไอตัวเซอร์กิตเบรกเกอร์ตัวที่เราติดตั้งในบ้านเนี่ยมันจะทำการทริปหรือเปล่านะครับหรือมันจะทำการป้องกันการเปิดไฟไหม้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือว่าถ้าเกิดว่าไอการที่มันเกิดโอเวอร์โหลดนะครับหรือเกิดความร้อนจากโอเวอร์โหลดนะครับตัวเซอร์กิตเบรกเกอร์เนี่ยถ้ามันดีเทคได้เนี่ยมันก็จะช่วยทิปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไอจุดที่มันเกิดความร้อนเนี่ยนะครับมันเกิดความร้อนจากการที่เราใช้อุปกรณ์ผิดประเภทนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปเกินเรทเต็ดของไอตัวเซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับตัวเซอร์กิตเบรกเกอร์ก็อาจจะไม่ทำการทิปนะครับหรือในเคสที่จุดต่อนะครับมีการหลวมนะครับตัวเซอร์กิตเบรกเกอร์ก็ไม่ทิปเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเซอร์กิตเบรกเกอร์เนี่ยการทำงานของมันนะครับก็คือจะดีเทคแค่ตัวกระแสเป็นหลักนะครับมันไม่สามารถตรวจจับความต้านทานของจุดต่อหน้าสัมผัสได้นะครับมันก็จะไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เคสไฟไหม้หลายๆเคสนะครับก็คือมันไม่สามารถดีเทคได้โดยตัวสกิปเบรกเกอร์นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเวลาเราไปใช้งานพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ต้องทำการตรวจเช็คให้ดีนะครับอย่างที่กล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดต่อขันแน่นดีหรือเปล่านะครับหัวปลั๊กนะครับที่เราไปต่อเนี่ยนะครับพยายามเวลาเราต่อเนี่ยก็ต้องต่อเข้าไปเนี่ยก็ต้องเสียบให้สนิทนะครับไม่ใช่แบบเสียบเข้าไปแล้วมันยังโยกได้นะครับเราก็ต้องหาไอ้ตัวอะแดปเตอร์อุปกรณ์อื่นนะครับมาต่อเพื่อให้ไอ้จุดต่อเนี่ยไม่แน่นนะครับเพราะว่าถ้าจุดต่อมันไม่แน่นนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าถ้าจุดต่อไม่แน่นเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ความต้านทานตรงหน้าจุดสัมผัสเนี่ยมันสูงนะครับแล้วพอมันมีกระแสไหลผ่านนะครับหรือว่าจังหวะที่เราใช้งานอุปกรณ์นะครับมันก็จะอาจจะทำให้จุดนั้นเนี่ยเกิดความร้อนสูงกว่าปกตินะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับถัดมานะครับเรามาลองดูการเกิดไฟไหม้นะครับจากไอตัวไฟฟ้าสถิตนะครับเคสนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับก็คือเป็นเคสของการ unloading ไอตัวครูดนะครับลงตัวรถบรรทุกนะครับโดยปกตินะครับไอตัวรถบรรทุกเนี่ยเวลามันวิ่งมานะครับบนท้องถนนเนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสสะสมประจุที่ตัวรถได้นะครับเพราะว่าตัวล้อรถเนี่ยเป็นยางนะครับมันก็อาจจะมีการสะสมประจุที่ตัวถังunloading ได้นะครับหรือจังหวะที่เราทำการ unloading ตัวน้ำมันนะครับเมื่อมีไอตัว flow ของ fluid นะครับลงไปที่ไอตัวทักนะครับก็สามารถทำให้เกิดประจุได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีการเอารถทักเนี่ยไปทำการ unload นะครับหรือว่าโหลดน้ำมันนะครับก็จะต้องมีการจำเป็นที่จะต้องต่อไอตัว static discharge นะครับก็คือเป็นตัวคีบนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวไฟฟ้าสถิตที่มันสะสมอยู่บนตัวรถเนี่ยนะครับไม่มีนะครับก็คือไม่มีไฟฟ้าสถิตสะสมนะครับซึ่งก็จะทำให้ไม่เกิดการเกิดsparking ขึ้นได้นะครับผมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเกิดไฟไหม้นะครับจากการระเบิดใน hazardous area นะครับก็โดยปกติเนี่ยนะครับใน process area ของเราเนี่ยนะครับก็จะถูก classify ว่าเป็น hazardous area นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาเราเข้าไปทำงานใน process area นะครับก็เราก็จะไม่พกพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดสปาร์กนะครับหรือว่าอาจจะทำให้เกิดความร้อนสูงเพียงพอที่มันอาจจะทำให้เกิดระเบิดขึ้นได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ hazardous area นะครับอันนี้ก็จะเป็นตามไอตัว IP15 นะครับหรือ EI guideline นะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำ hazardous area แบ่งเป็นโซนนะครับโซน0โซน1โซน2นะครับทีนี้ถ้าเป็นของฝั่ง G1 นะครับผมการทำ hazardous area เนี่ยก็จะไปทำตามไอตัว NEC 500นะครับเขาก็จะไม่เรียกเป็นโซน0โซน1โซน2นะครับเขาก็จะเรียกเป็น class 1 div 1แล้วก็ class 1 div 2นะครับซึ่งการที่จะป้องกันนะครับก็คือว่าเวลาคนที่เข้าไปทำงานข้างในบริเวณที่มันเป็น process area นะครับหรือว่า hazardous area classification นะครับก็จะต้องมีการทำตามตัว work permit นะครับรวมถึงเอกสารต่างๆนะครับที่เรามีการ
ระบุไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นจริงๆนะครับที่ต้องเอาพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเข้าไปนะครับก็ต้องอุปกรณ์ที่เอาเข้าไปใช้เนี่ยนะครับก็ต้องเป็นอุปกรณ์ที่เป็น Certified EX Equipment นะครับผมแล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับในการใช้งานนะครับแล้วก็ตัวอย่างของอุปกรณ์นะครับที่ใช้งานใน Hazard Area นะครับก็เช่นพวก EXD EXE หรืออุปกรณ์ EXI นะครับโมดูลนี้ก็จะประมาณนี้ครับ